ปิดตาเฮ้ยใครสวยจังอันตะเกะฮายพี่ก็จะไปเฮสตี้ตุ๊ดเฮ้ยเมื่อกี้เห็นอะไรอ่ะเมื่อกี้แฮปปี้อะไรคะเห็นดอกไม้เหรอเฮ้ยเห็นอะไรคะได้อีกอะไรคะชอบเสื้อไหมอ่ะป๊าป๊าขายเสื้อหนูไหนชอบเสื้อไหมคะอาเต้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 ชอบไหมคะโอเคได้แล้ว